สวัสดีครับเพื่อนๆเรามาเดินถึง EP 20เป็นที่เรียบร้อยสำหรับ EP นี้นะครับผมก็อยู่ที่ลังกาวีวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเที่ยว1วันลังกาวีตอนนี้นะครับเราก็จะไปปีนเขากันนะครับจะเดินขึ้นไปใช้เวลาประมาณ 40-45 นาทีนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างบนจะมีอะไรบ้างไปกันเลยครับเมื่อเราเดินจนถึงสุดบันไดเราก็จะเจอสถานที่นี้นะครับซึ่งน้ำตกนี้เรียกว่าเตอลากาตูโจนะฮะก็สามารถว่ายน้ำได้อะไรได้เดี๋ยวเราก็จะเดินต่อนะครับเราจะมาหยุดพักที่นี่ก่อนกลับเราจะเดินขึ้นไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเราค่อยมาเล่นน้ำกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นป่านะฮะเป็นป่าดงดิบเลยแล้วก็การเดินทางก็ค่อนข้างลำบากพอสมควรนะฮะแต่เราก็สู้ฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าสภาพจะเป็นยังไงไปกันครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดสุดแล้วนะเก็บวิวก่อนวิวสวยมากเลยนะฮะทุกคนจุดสูงสุดของเขามาชินช้างจะอยู่ที่ประมาณ700 เมตรนะฮะก็ถือว่าไม่ได้สูงมากแต่การเดินทางที่ค่อนข้างจะลำบากแล้วก็ทางที่ลาดชันทำให้ล่าช้าแล้วก็เป็นอุปสรรคในการเดินขึ้นแต่เราก็ทำได้นะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบการเดินป่าแล้วก็การปีนเขาต้องไม่ควรพลาดนะฮะถ้าเกิดว่ามาถึงลังกาวีต้องทำสิ่งนี้แน่นอนตอนนี้เราก็มาถึงที่จุดสูงสุดเรียบร้อยนะครับแล้วก็เห็นไหมครับว่าสภาพอากาศคือมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าหมอกเต็มไปหมดแต่เราจะรอนะฮะเดี๋ยวฟ้าคงจะเปิดเพราะว่าบนยอดเขาอากาศจะเปลี่ยนแปลงเร็วแล้วก็ลมค่อนข้างที่จะแรงด้วยวันนี้ เป็นไงกันบ้างทุกคนกับวิวข้างบนมาชินชังสวยและงดงามมากๆเลยใช่ไหมครับตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะเดินลงไปข้างล่างแล้วนะครับแล้วเราจะไปต่อกันที่ว่ายน้ำที่ตลากาตุโจ 这还挺远啊！没หลังจากเล่นน้ำเสร็จเราก็มากินต่อด้วยความที่หิวนั่นเองก็รอไม่ไหวแล้วนะครับเราก็เลยออเดอร์น้ำแข็งใสโรจะพัสซัมโบแล้วก็ละซานะฮะก็เป็นอาหารพื้นเมืองของที่นี่ซึ่งผมบอกได้เลยนะฮะว่าเป็นอะไรที่ผมอยากกินมากๆณตอนนี้แล้วก็ผมก็ได้กินมีความสุขมากๆเลยนะฮะทุกคนตอนนี้ก็กินน้ำแข็งใสไปก่อนเนาะบรรยากาศก็อยู่ทะเลนะทุกคนติดสนามบินก็จะประมาณนี้ก็เป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะโรจะพัสมโบแล้วก็นี่ก็เป็นขนมจีนของบ้านเขาเนาะหน้าตาก็ประมาณนี้
โอ้ยน่ากินมากเลยบรรยากาศที่หาดหลังลมหาดทรายสวยมากเลยฮะ